โดเรมอนตอนไม่เสียงสะท้อนโนบิตะได้ยินไหมโนบิตะรีบตื่นได้แล้วนะขออีกนิดนึงนะวันหยุดทั้งทีอ่ะเอาแต่นอนขี้เกียจอยู่อย่างเงี้ยระวังจะกลายเป็นปีศาจขี้เกียจนะเป็นก็เป็นสิฉันชอบนอนนี่ขออีกเดี๋ยวนะโถ่ว่ายังไงนะเมื่อกี้พ่อพูดว่าอะไรนะคะเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะก็นั่นน่ะสิพ่อก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นสักหน่อยนะปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ความหมายนะคะไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นะมันน่ารักออกจะตายไปแมวน้ำน่ะมีอะไรเหรอแม่ฟังนะลูกโนบิตะพ่อเนี่ยใจร้ายมากเลยล่ะเขาพูดกับแม่ว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าหมูเนี้ยแม่ดูอ้วนขึ้นนะหุ่นชักจะเริ่มเหมือนแมวน้ำขึ้นแล้วคิดอย่างนั้นเหรอฮะที่จริงนะผมก็ปากเสียก็เพราะเหมือนน่ะสิถึงได้บอกว่าเหมือนน่ะแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะพอแล้วพอสักทีเถอะถ้างั้นนะแม่จะขอเริ่มการไดเอทตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยตั้งแต่วันนี้นะกับข้าวที่จะทานมีแค่บ๊วยเข็มและเต้าหู้และต้องทานอย่างนี้ทุกคนด้วยเข้าใจนะพ่อจะเอายังไงก็เชิญไม่อยากมาโดเรมอนขอร้องแล้วช่วยทำอะไรสักหน่อยสิถึงจะว่าอย่างนั้นก็เหอะนะอย่าพูดอย่างนั้นสิทำมื้อกลางวันมื้อเย็นวันพรุ่งนี้มะรืนนี่วันมะรืนโน้นมะรืนนู่นเราก็จะกินแต่บ๊วยเข็มกับเต้าหู้2 อย่างเลยนะแบบนั้นมันจะดีเหรอโดเรมอนคิดดูให้ดีนะฉันเองก็กลุ้มใจอยู่เหมือนกันล่ะไม่อยากใช่ไหมล่ะโดเรมอนก็ไม่อยากจะกินแบบนั้นอย่างนี้ยอมไม่ได้อ่ะจริงสิถ้างั้นเราใช้ไอ้นั่นดูดีกว่าฮะไอ้นั่นเหรอหมายถึงอะไรอ่ะที่สำคัญคือว่าแค่ทำให้แม่อารมณ์ดีก็พอแล้วจริงไหมเล่านี่ไงไม่เสียงสะท้อนไม่เสียงสะท้อนเหรอถ้าอยากให้ใครพูดอะไรเราก็หันไมค์นี่ไปหาเขาแล้วก็พูดใส่ไมค์ซะเลยพูดอารมณ์บูดสนิททั้งคู่คงไม่มีทางคืนดีกันได้หรอกแบบเนี้ยถ้าลำแสงที่ถูกปล่อยออกจากไมค์นี้นะจะไปกระทบกับตัวใครเข้าคนคนนั้นก็จะพูดเหมือนกับที่เราพูดใส่ไปในไมค์นี่เลยล่ะแล้วนายจะให้พูดอะไรล่ะพ่อกับแม่กำลังโกรธกันมากเลยเอาหน้าคอยดูก็แล้วกันนะแม่จ๊ะเมื่อกี้นี้พ่ออาจจะแม่จ๊ะเมื่อกี้นี้พ่ออาจจะพูดแรงไปหน่อยนะแต่ถ้าแม่ผอมลงอีกหน่อยพ่อว่าจะดูสวยมากเลยนะไม่จำเป็นต้องไปไดเอทอะไรหรอกนะจ๊ะเพราะแม่น่ะเป็นแบบนี้แหละที่ดีที่สุดแล้วแหมมาพูดอะไรกันป่านนี้ล่ะคงแกล้งพูดหยอกกันมากกว่ามั้งแต่ว่าพอพ่อพูดออกมาแบบนั้นแล้วแต่ว่าพอพ่อพูดมาแบบนั้นแล้วแม่ก็ดีใจนะอุ้ยจะยกโทษให้พ่อได้ไหมแน่นอนค่ะเป็นไงคืนดีกันเรียบร้อยแล้วเห็นไหมโดเรมอนฉันขอยืมแป๊บนึงนะเพื่อเป็นการฉลองที่เราคืนดีกันอาหารเย็นวันนี้มาทานสเต็กกันดีกว่านะคะสเต็กเหรออุ้ยก็ดีจ้ะสำเร็จแล้วสมชื่อโนบิตะเลยแฮะดีจังเลยนะที่คืนดีกันได้นะเท่านี้ก็ไม่ต้องกินบ๊วยเค็มกับเต้าหู้ทุกวันแล้วพอสบายใจแล้วก็รู้สึกหิวขึ้นมาเลยขอลงไปดูก่อนนะว่ามีอะไรกินบ้างอ่ะทำไมเราถึงพูดแบบนั้นนะสเต็กเหรอแบบนี้ก็ต้องไปซื้อของนะสิเดี๋ยวจริงด้วยงั้นให้โนบิตะมาช่วยก็ได้นี่นะจะให้ช่วยอีกแล้วแย่ละสิเราเฮ้ยจริงสินี่โดเรมอนลงมาช่วยแม่หน่อยสิจ๊ะอุ๊ยแปลกจังกะว่าจะใช้โนบิตะแท้ๆแต่ก็ช่างเถอะใส่ชุดนี้แล้วมาช่วยแม่ทีนะจะทำไมถึงใช้ผมเล่าขอฉันหยิบไอ้นี่ไปใช้สักพักหนึ่งนะที่แท้ก็เล่นแบบนี้เองเหรอเนี่ยโนบิตะเนื้อนิดเดียวเองหน่อยนิดที่ไหนแล้วมาโถเราแย่แล้วจริงๆเลยนายเนี่ยโดเรมอนก็เหมาะกับผ้ากันเปื้อนดีแฮะฝากช่วยคุณแม่ด้วยแล้วกันนะไปก่อนนะเนี่ยดูสิของนอกนั่นเนี่ยยอดไปเลยใช่ไหมล่ะรถบังคับคันนี้พ่อฉันบินไปซื้อมาให้จากบริษัทแม่ที่นิวยอร์กเชียวนะที่ญี่ปุ่นไม่มีขายหรอกนะเขาบอกโอ้ยดีจังเลยนะอิจฉาแล้วสิชะมาแต่ไม่เอาของมาอวดอีกแล้วจริงสิขอโทษนะคุณคามินาริดูเนื้อพลาสติกสิที่บังคับก็นะคอยจู
ราคามันแพงมากๆเลยล่ะกูจะให้พวกนายยืมเล่นไม่ได้หรอก แต่ถ้าดูเฉยๆแล้วก็โอเค แต่ว่าจะให้คนคนหนึ่งยืมนะ นี่แต่โนบิตะคนเดียวเท่านั้นที่ฉันจะให้ยืมอะเด็อะไรกันนะเนี่ย เพราะว่าโนบิตะเป็นคนดีมาก คนดีแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วล่ะ เพราะงั้นก็เลยจะให้เขายืมเป็นกรณีพิเศษอ่ะนี่เราพูดอะไรออกไปเนี่ย ใจดีจังเลยนะจ๊ะเสเนโอ อ่ะก็นะ พูดจริงเหรอไหนจะให้ฉันยืมเป็นกรณีพิเศษเลยงั้นเหรอ แล้วทำไมฉันจะต้องให้ โอ้ดีจังเลยนะจ๊ะโนบิตะ เอ้ยไม่เห็นจะดีเลยอ่ะ เอาเหอะให้ยืมแป๊บนึงก็ได้อ่ะ เย้ชัยโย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  โนบิตะ อ้า โอ้ วย เล่น ฉันมีเรื่องจะขอร้องพวกนายหน่อยนะ อะไรเหรอ อะไรอ่ะ วันนี้ตอน4 โมงเย็นฉันจะมาซ้อมร้องเพลงที่นี่ พวกนายต้องมาด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ฉันหน่อยนะ แล้วไปตามคนอื่นๆมาให้เพียบเลยก็แล้วกันนะ ฮะร้องเพลงเหรอ อดใจรอฟังตอนนั้นก็แล้วกันนะพักกวาด ตายแล้ว ไม่ต้องเจอแบบนี้ด้วยอะเนี่ย ถ้าฟังเพลงของหมอนั่น ชีวิตมีสิทธิ์แบบวูบเลย เอาไงดีอ่ะ แกล้งทำเป็นป่วยแล้วก็เก็บตัวอยู่ในบ้านดีมะ อ๋อก็ดีเหมือนกันแฮะ ที่เหลือปล่อยให้โนบิตะกับซูเนโอจัดการไหมแล้วกันเนาะ ฮะ เฮ้ยพวกเราจัดการก็แย่ดิ มันไม่ตลกเลยนะ แต่ว่าใจแอนนะเขาขอร้องพวกนายไม่ใช่เหรอ ไม่ได้ขอร้องเราสักหน่อยนี่ อะไรกันใจร้ายที่สุดเลยผลักภาระไปให้พวกโนบิตะแบบนี้มันไม่ดีนะจ๊ะ พวกเราทุกคนก็โดนขอร้องกันหมดนั่นแหละ ถึงจะไม่อยากแต่ก็ต้องอดทนแล้วนะ ถ้าชิสุกะว่าอย่างนั้นแล้วก็ ชิสุกะจ๋าขอบใจนะ เอาละงั้นพวกเราก็ไปรวบรวมคนดูนะ งั้นเจอกันที่ร้านว่างตอน4 โมงนะ โอ้จะไม่ได้นะรู้เลยล่ะ เอาละรบกวนด้วยนะจ้า แย่ชะมัดเลยแฮะถึงทุกคนจะรับปากแล้วว่าจะมากันก็เหอะ แต่เราไม่มีทางยับยั้งเรื่องนี้ได้เลยเหรอเนี่ย นั่นน่ะสินะ ไม่มีวิธีที่จะยับยั้งเลยหรือไงนะอ้าไอ้นั่นไง ไอ้นั่นเหรออะไรเหรอไอ้นั่นน่ะ ไอ้นั่นก็คือ นี่ไง เอ๊ะ นี่มันอะไรอ่ะ ชุดคาราโอเกะที่ทำให้ฟังเพลงเพราะขึ้นงั้นเหรอ ใช่ที่ไหนเล่า มันก็คือ ฮะดีละไงใจแอนสบายดีเปล่า พูดอะไรของนายคุณออกมาบอกให้ทุกคนมารวมตัวกันเรียบร้อยแล้วหรือยังล่ะฮะ อ้าวแน่นอนสิ ทุกคนรอฟังเพลงของใจแอนอย่างใจจดใจจ่อเลยล่ะ พูดจริงป่ะ ก็จริงอะสิ เพลงของใจแอนเนี่ยนะ แหม มีเอกลักษณ์ในการสั่นคลอนหัวใจจริง อุ้ยพูดดีๆสนุกเกณฑ์ให้เข้าใจบทเพลงดีจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้ปราบปลื้มปึกในที่สุดเพลงของฉันก็เข้าถึงหัวจิตวิจัยของพวกแกทุกคน แต่ว่านะเสน่ห์ออก จะน่าเสียดายนะคุณนึกไม่ได้คุณครูให้การบ้านเพียบเลยถ้าทำไม่เสร็จคุณครูจะเอาไม้กระดานตีละๆอ๋อใช่ก่อนถ้าภูเขาเรากาเลยเนอะถ้างั้น เพราะอย่างนั้นนะฉันเลยว่าจะงดซ้อมร้องเพลง แล้วมาทุ่มเทกับการบ้านอย่างเดียวดีกว่าพูดแล้วไปเนี่ยนี่ตัวเราบ้าไปแล้วหรือไงเนี่ย แหมสมเป็นใจแอนจริงๆ ขยันหน้าดูเลยนะเนี่ยนะ จริงด้วยนะ ยังไงการบ้านก็ต้องมาเป็นที่หนึ่งอะนะ ใช่ จริงเก่งจริง ๆ เลย เด็กดีต้องทำกันบ้าน คือ แต่น่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งนะ ที่ไม่ได้ฟังเพลงของใจแอนน่ะ ฮะ นั่นสิจริงด้วยโนบิตะแกนี่รู้ใจฉันจริง ๆ เลยนะเนี่ย เอ้ย ไม่ว่าการบ้านจะมากมายแค่ไหน ฉันก็จะมีหน้าที่ของงานที่รออยู่ยิ่งกว่านั้นอีก เพื่อทุกคนที่คอยฟังเพลงของฉันอย่างใจจดใจจ่อยังไงฉันก็ต้องไปที่ลานว่างและซ้อมร้องเพลง ให้ทุกคนได้ฟังกันอย่างแน่นอน มานี่เดี๋ยวที่โนบิตะมานี่ทำไมนายน่ะถึงได้พูดออกไปแบบนั้นเล่าโถ่เอ้ยใจแอนน่ะเขาอุตส่าห์บอกว่าต้องงดซ้อมแล้วแท้ๆเลยกลายเป็นดีใจอยากจะซ้อมร้องเพลงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ก็แม้ฉันไม่รู้ด้วยแล้วนะ ที่เหลือนายก็จัดการรับผิดชอบเรื่องยับยั้งใจแอนไปคนเดียวก็แล้วกันไปละ เดี๋ยวสิ เอาละคราวนี้ต้องร้องเพลงให้สุดชีวิตไปเลย ทาเคชิเดี๋ยวแม่จะออกไปเข้าคอร์สเรียนทูล่าแดนซ์ซะหน่อยนะลูก ฮะ อ๋อ นี่ไงล่ะ แม่ฮะ เดี๋ยวก่อนฮะ คือว่า ที่จริงผมก็อยากจะลองเต้นฮูลาแดนซ์มาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับแม่เดี๋ยวช่วยไปสอนผมที่ลานว่างด้วยได้ไหมครับแม่อุ้ยปากมันพูดไป จ เอ ริ ง งเหรองั้นเดี๋ยวเรียนเสร็จแล้วจะไปสอนให้นะ รอแม่ก่อนนะลูกนะ กลัว ถ้าเกิดลืมเองช่วยไม่ได้นะ มาให้ตรงเวลาล่ะ แม่ไปละ ทำไมเราถึงไม่พูดไปแบบนั้นได้ไงเนี่ย อย่างนี้ก็ไม่ได้ซ้อมร้องเพลงดิปากเราทำไมพูดไปเองแบบนี้ สำเร็จชัยโยตอนนี้ก็ยับยั้งการร้องเพลงได้แล้ว รีบไปบอกซันนี่โอก่อนดีกว่า 1 2
หนึ่ง โอ้โห สอง โอ้โห หนึ่งสองใส่เอาอีกหน่อยนะคะสายค่ะจะได้ แม่ เล็ก ผมสายไม่ไหวนะแม่นะอายเขา ๆเฮ้ยพูดอะไรอย่างนั้นเล่าแกบอกเองว่าอยากเต้นเองไม่ใช่หรือไงฮะ เจ้ามากใจแอนดียามกันนะใจแอน โนบิตะกับเซเนโอะก็ออกมาตรงนี้ด้วยสิจ้ามาเต้นด้วยกันกับป้ามาแล้ว ผมด้วยเหรอ ลองเต้นดูกันหน่อยที่เจ้าทั้งสองคนเลยไปไป จริงๆเลยโนบิตะนะโนบิตะเฮ้ยสายให้คนอื่นช่วยงานแทนแล้วตัวเองทำอะไรอยู่เนี่ยเหรอสงสัยของวิเศษไปทำเรื่องแปลกๆอีกแล้วละมั้ง เยี่ยมเลยโนบิตะซิเนโอก็เก่งเหมือนกันนะ เอออายเขาจริงเลย โดเรมอนช่วยหน่อยดิ หืมเอามาพูดอะไรเอาตอนนี้เล่า ฉันก็กำลังยุ่งนะต้องรีบไปซื้อกับข้าวนะถ้าไม่รีบกลับบ้านระวังจะอดกินสเต็กนะ อะไรกันอ่ะดีมากเลยโนบิตะพยายามเขานะเก่งมากเลยจ้าทั้งสามคน